ยายมีวิธีหมักเนื้อพอกช็อปนะคะคุณยายไปซื้อมา2ชิ้นนี้35 โคนค่ะ175 บาทมาดูกันค่ะนี่ค่ะชิ้นก็จะใหญ่มากเลยนะคะอย่างหนาตาช้างเลยวันนี้คุณยายก็จะแชร์วิธีหมักหมู2 วิธีนะคะมาดูกันเลยค่ะวิธีแรกนั่นก็คือเอาน้ำซุป2 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำซุปไก่ที่ยายไปละลายเป็นซุปก้อนคนอนะคะเอาไปละลายกับน้ำร้อนก็จะใช้มัสตาร์ดนะคะนิดหน่อยค่ะเพราะว่าใช้มากแล้วจะเปรี้ยวนะคะน้ำมันค่ะน้ำมันนี่จะทำให้เนื้อนุ่มนะคะอันนี้จะเป็นมายองเนสนิดหน่อยค่ะใส่มากไม่ได้ว่ามายองเนสนี่นะคะจะทำให้เนื้อนี่นุ่มขึ้นค่ะเพราะในนี้มีน้ำส้มในมายองเนสมีน้ำส้มมีไข่แล้วก็น้ำมันนะคะแล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งจากนั้นก็จะเป็นเกลือพริกไทยค่ะใส่ไปแล้วก็พริกไทยนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำหมัก น้ำหมักของคุณยายนะคะคุณยายก็จะหมักชิ้นนี้หมักไปค่ะทาให้ทั่วเสร็จแล้วการที่จะหมักเนื้อเนี่ยให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะคุณยายก็จะใส่ถุงพลาสติกนี่ค่ะก็จะเอาถุงพลาสติกมาใส่เพื่อที่เวลาที่เราหมักเนี่ยเครื่องปรุงนะคะเขาจะแนบเข้าไปกับหมูและจะซึมเข้าไปในหมูได้ดียิ่งขึ้นค่ะแล้วก็น้ำหมักที่เหลือนะคะคุณยายก็จะเทเข้าไปเลยนี่ค่ะเห็นไหมคะก็ขยำนิดนึงจากนั้นเราก็จะเอาไปไว้ในตู้เย็นอย่างต่ำนะคะประมาณ1 ชั่วโมงก่อนที่จะเสิร์ฟก่อนที่จะเสิร์ฟไม่ได้นะคะต้องเอาไปทอดก่อนจากนั้นก็จะเป็นแบบที่2นะคะก็คือน้ำซุปค่ะ3 ช้อนอันนี้เป็นแบบไทยค่ะซีอิ๊วขาวนิดหน่อยอย่างละนิดนะคะแล้วก็ฝาเขียวนิดนึงไม่ต้องเดาค่ะว่าใช้อะไรเปิด กัดออกเอานิดหน่อยค่ะน้ำมันหอยนี่ค่ะอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะไหม้น้ำมันงาผสมเกาหลีนิดนึงน้ำมันงานี่ใส่แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะจากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมยองเนสเรานะคะนิดหน่อยนี่ค่ะเกลือพริกไทยจากนั้นก็จะเป็นกระเทียมผงนะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่คุณยายอยากได้รสชาติกระเทียมค่ะถ้ายายจะใส่กระเทียมสดยายก็เวลาที่เอาไปทอดนะคะเขาก็จะเป็นดำๆอันนี้ใส่แบบว่าอยากได้รสชาติกระเทียมพริกไทยของเรานะคะโอ้ยน่ากินหอมน้ำมันงาจากนั้นเราก็อย่าลืมเทส่วนที่เหลือลงไปนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเอาไปไว้ในตู้เย็น1 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะออกมาเนื้อก็จะนุ่มละลายในปากเลยนะคะนี่ค่ะยายก็จะนำ2 ถุงนี้ไปแช่ตู้เย็น1 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะนี่เป็นขนมปังที่ยายเอาออกจากช่องแข็งนะคะใส่ไปประมาณ1 ชั่วโมงในช่องแข็งเช่นในช่องฟรีซเลยนะคะเพื่อที่ในสูตรเขาบอกต้องเอาไปแช่ก่อนนะคะแช่งอตู้เย็นใหญ่โอ้ยนั่นแหละค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำส่วนผสมของเนยหรือนี่นะคะ
คุณยายก็จะใช้มาการีนค่ะ เดี๋ยวยายจะทำให้ดูนะคะความแตกต่างของมาการีนแล้วก็เนยมี2แบบค่ะวันนี้คือแบบเนยแล้วก็แบบมาการีนแล้วคุณยายจะให้ดูความแตกต่างว่าแบบเนยเป็นยังไงออกมาเป็นยังไงแบบมาการีนเป็นยังไงนะคะมาการีนนี้ยายก็จะใช้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะยายซื้อมาอันนี้กล่องนี้ประมาณ50 บาทค่ะ10 คนได้400 กรัมพาร์เมซานค่ะพาร์เมซานที่ใส่พิซซ่านะคะผงเป็นชีสพาร์เมซานนะคะนี่ค่ะ2 ช้อนโต๊ะเท่ากันนะคะจากนั้นก็จะเป็นนี่ค่ะกระเทียมบดนะคะกระเทียมผงใส่เยอะหน่อยค่ะเพราะว่าขนมปังซิสเลอร์เนี่ยเขาจะได้ออกกลิ่นเฮิร์บนะคะกลิ่นสมุนไพรจากนั้นก็จะเป็นเฮิร์บรวมค่ะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะคือมันรวมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วนิดเดียวค่ะเกลือพริกไทยนะคะพริกไทยค่ะแล้วก็บดค่ะผสมให้เข้ากันแค่นั้นแหละค่ะถ้าใครจะทำเยอะต้องใช้เครื่องตีนะคะถ้าใครทำแบบขายทำอะไรเงี้ยตีใช้เครื่องตีเลยค่ะจากนั้นเราก็ทาเลยอันนี้ที่จริงจะต้องเป็นขนมปังที่ค่อนข้างหนานะคะแต่คราวนี้คุณยายมีขนมปังแซนด์วิชธรรมดาก็ใช้ได้ค่ะแต่ถ้าใครจะทำขายหรือของซิสเลอร์แท้ๆแล้วอ่ะเขาจะเป็นขนมปังที่ค่อนข้างใหญ่นะคะเป็นขนมปังที่ค่อนข้างหนาพิเศษหน่อยเพราะเขามีโรงงานมีเบเกอรี่ทำให้เขาเองค่ะนี่ค่ะเราอยากได้กี่ชิ้นเราก็ทาไปนะคะบางครั้งคุณยายก็ทาไว้แล้วก็ไปเข้าช่องแข็งค่ะพอเวลาจะออกมาใช้ก็เอาออกมาเลยไม่ต้องมาผสมชีสอีกนะคะยายก็จะแช่แข็งอย่างนี้เลยได้นะคะอีก2 แผ่นยายก็จะทำสูตรเนยนะคะให้ดูอันนี้เป็นสูตรเนยนะคะอันนี้เป็นสูตรมาการีนมาค่ะมาย่างกันเลยกระทะตั้งไฟยายมี6 เบอร์ยายเปิดเบอร์ 4ค่ะอันนี้เป็นเนยนะคะแล้วยายจะเฉลยว่าเนยหรือมาการีนอันไหนดีกว่ากันนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับถ้ายายไม่ทำให้ดูทุกคนก็จะมองไม่ออกว่าใช้มาการีนเป็นยังไงใช้เนยเป็นยังไงนะคะปล่อยไปเลยห้ามขยับนี่ค่ะ2 นาทีผ่านไปแล้วเราก็จะมาเช็คนะคะค่อยๆเปิดดูพอแล้วค่ะจากนั้นยายก็จะทอดพอกช็อปนะคะไปค่ะน้ำมันโอลิฟน้ำมันมะกอกนะคะรอให้กระทะร้อนค่ะมัสตาร์ดหมักมัสตาร์ดว้ายกระเด็นไฟเบอร์ 4นะคะมี6 เบอร์เพราะว่าเนื้อนี่ชิ้นใหญ่เราก็ต้องใช้เบอร์ 4หรือเบอร์ค่อนข้างต่ำอันนี้เป็นแบบหมักไทยนะคะหมักไทยหมักมัสตาร์ดสิ่งหนึ่งที่ห้ามทำนะคะนั่นก็คือห้ามใช้ซ่อมเวลากลับเนื้อยายเห็นหลายคนชอบจิ้มแล้วก็กลับno ผิดกฎจะต้องใช้ทัพพีหรือแหนบ ยายเรียกแหนบหรือที่คีบนะคะเพราะไม่งั้นเวลาที่เราจิ้มเนื้อเป็นรูเนี่ยน้ำในเนื้อนี่ก็จะทะลักทะลวงออกมานะคะจากนั้นเนื้อนี่ก็จะแห้งบะแซ่บโอเคว่าให้ตายแล้วพอ1 นาทีผ่านไปนะคะเราต้องคอยกลับเขาคอยกลับเนื้อหน่อยเนื้อตรงเนี้ยจะกลับประมาณ3 ครั้งนะคะ
ครั้งละ1 นาทีเราก็กัดเขาเลยนี่เห็นไหมคะชิ้นนี้อย่าเพิ่งชิ้นนี้ก็หนาค่ะปล่อยไว้นิดนึงอันนี้ยายกลับครั้งที่2แล้วนะคะกลับครั้งที่3ค่ะจากนั้นเราก็จะเอาเนื้อไปพักไว้นะคะ15 นาทีก่อนเสิร์ฟนี่ค่ะยายก็จะใช้กระดาษไขที่ว่าทำเค้กนะคะติดเอาไว้ก่อนค่ะยายใช้กระดาษไขเพราะว่าเขาจะไม่เก็บอุณหภูมิไว้นะคะแต่ถ้ายายใช้กระดาษฟอยล์นะคะอุณหภูมิเขาก็จะเหมือนกับแบบว่าเก็บความร้อนของเนื้อไว้อย่างเงี้ยข้างในก็จะร้อนคือเขาก็จะร้อนไปใหญ่อีกยายก็เลยไม่ใช้กระดาษฟอยล์นะคะเลยใช้กระดาษไขแทนเพราะว่ากระดาษฟอยล์เนี่ยเขาเก็บความร้อนค่ะแล้วพอจากนั้นเนื้อนี่ก็จะแข็งไปเรื่อยสุกไปเรื่อยนะคะนี่ค่ะยายก็จะอุ่นซอสแบรนเนสซอสนะคะกินกับพ็อกช็อปเป็นซอสสำเร็จของเดนมาร์กค่ะแค่อุ่นเฉยๆเขาทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องเติมนมไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นคือสำหรับสำหรับแม่บ้านนะคะที่เร่งรีบเพราะส่วนมากพวกยายจะไม่ทำซอสเองค่ะก็จะมีซอสสำเร็จให้เรียบร้อยเลยค่ะเพราะว่าใช้เวลานานมากแล้วก็ยากมากที่จะทำซอสพวกนี้สำเร็จนะคะกินไปไทยลังสวัสดีค่ะเสร็จแล้วค่ะมาชิมก่อนอื่นคุณยายก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเคล็ดลับของการทำขนมปังซิสเลอร์เนี่ยเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะนี่คือแผ่นที่ใช้เนยนี่คือแผ่นที่ใช้มาการีนนะคะสูตรลับนั่นก็คือมาการีนไม่ใช่เนยนะคะถ้าใช้เนยมันจะไหม้เร็วนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับของการทำขนมปังซิสเลอร์อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะเห็นไหมคะสีมาการีนจะสวยมากแต่สีของเนยจะดำนะคะนี่แหละค่ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากคุณยายนางถามว่าคุณยายกินหมดไหมไม่ค่ะ ยายก็จะมากินชิ้นนี้นะคะชิ้นจะชิมนิดนึงที่หมักของหมักไอ้มัสตาร์ดอันนี้หมักมัสตาร์ดยายจำได้เพราะชิ้นใหญ่อันนี้เก็บไว้ให้แฟนยายค่ะอร่อยเอาซอสมาไว้จิ้มเขาเรียกเบอร์เนสซอสนะคะราคาไม่แพง10 กว่าโคน ก่อนอื่นเอากินเนยก่อนนี่แหละค่ะชิ้น ชิ้นใหญ่ดีไหม
อืมจำได้ไหมคลิปแรกๆที่ยายกิน ไม่มีซอสพริกศรีราชานี่ยายอู้อันนี้มาการีน อันนี้เนยจะกินไปละขม ขมนะคะ เอาลงไปก่อน เอาเนยลงไปก่อน อันนี้เป็นมาการีนออริจินอลซิสเลอร์เขาก็ทำอย่างนี้ค่ะจะกรอบกว่าอันนั้นจะนุ่มเพราะว่าขมทำให้ลูกให้แฟนกินนะคะไม่ยาก ขออย่างเดียวให้ขนมปังน่ะใครที่รู้แล้วก็บอกต่อนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็เวลาเราจะปาดเนื้อสังเกตนะคะ ถ้าเราทะแยงมีดไปทางไหนเนื้อเรา ถ้าเป็นเนื้อที่หยาบนะคะเขาก็จะกระเด็นค่ะแต่ถ้าเราอยากให้อยู่ในจานเราใช่ไหมคะเพราะจานนี้ลื่นบางทีโดนซอสเนี่ยลื่นไหลไปไหลมาอย่างเงี้ยเวลาเราจะหั่นสเต็กนะคะให้หั่นมีดทางซ่อมตะแคงนิดเดียวค่ะนี่ค่ะตะแคงมาทางซ่อมเนื้อเราก็จะไม่กระเด็นออกไปข้างนอกนะคะไม่กระเด็นไปโดนจานแฟนเลยเนี่ยยายจะชอบบอกใน Facebook นี่แหละค่ะก็จะเป็นแบบนี้ในรูปแบบนี้เราก็จะมาจิ้มนู่นนี่นั่นซอสน่ะนัวสิวจะขึ้นแบบนี้ละเนื้อจะจูซี่มากๆเลยค่ะโอ้ยเจอกันใหม่ร่ำรวยทุกคนนะคะสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวยายมีอะไรเดี๋ยวยายจะมาแชร์นะคะ